โอ้โห นี่น้องๆ ไปอยู่กันข้างบนเลยเหรอจ๊ะเนี่ยอยู่ซะสูงเชียวแม่โตขึ้นหน่อยนี่บินไปสูงเลยนะจ๊ะน่ะดูสิคะเพื่อน แม่ โตแล้วใช่ไหมจ๊ะฮะไปอยู่ซะสูงปลายยอดเลยอะโอ้โหกล้าหาญชาญชัยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ แล้วพ่อนกน้องเป็นอะไร น้องร้องขู่นกอื่นอีกเหรอหรือว่ายังไง ไปอยู่ข้างบนนู่นแล้วก็ไปร้องอยู่ข้างบนนู่น น้องเงียบไว้ไม่ดีกว่าเหรอจ๊ะ เงียบไว้อ้าวไปละ